เขาแซวพี่เลยว่ามีอีกคนหนึ่งสั่งเมื่อวานเย็นแต่เขาเรียก 50K สะดุ้งเลยผ่านก่อนพลังแห่งอะไรนะพลังแห่งอะไรนะพลังแห่งแสงลูกครับ ลูกๆครับ ขออนุญาตทำงานครับ ลูกๆครับ โอ้ย ไอตาความ ขอทำงานหน่อย แน่